เมื่อวันเสาร์ที่ 8 มิถุนายน 2562 เวลา 9 นาฬิกาที่ผ่านมา ณ บริเวณสวนสาธารณะโลมาหาดป่าตอง นายประกอบวงศ์มณีรุ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ชายหาดและท้องทะเลป่าตอง เนื่องในวันทะเลโลก โดยมีนางสาวเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์ นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง นายปิ่นศักดิ์ สุรสวดี รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง นายสุธาประทีปณถลาง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ต นาวาเอกดร.นิรัตน์ ท่ากุดเรือ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 3 กองพลนาวิกโยธิน ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน กองทัพเรือ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้ คณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมในพิธีเปิดในครั้งนี้สำหรับโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมชายหาดและท้องทะเลป่าตอง เนื่องในวันทะเลโลก จัดขึ้นเพื่อรณรงค์สร้างจิตสำนึกและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการรักษาความสะอาด การอนุรักษ์ทรัพยากรทางชายหาด การอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติและชายหาด การอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติชายหาดและท้องทะเลป่าตองของประชาชน นักท่องเที่ยว ผู้ประกอบการ ส่วนราชการ และผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยกิจกรรมภายในงานประกอบด้วย กิจกรรมดำน้ำเก็บขยะ กิจกรรมชายหาดสะอาด กิจกรรมประกวดสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุรีไซเคิล และกิจกรรมนิทรรศการ เกมการตอบปัญหา ให้ความรู้จากหน่วยงานต่างๆอีกด้วย